มองเห็นป่ะถึงว่าตรงนี้นี่เหมาะเหม่งเลยเนี่ยโอ้เย็นฉ่ำเลยอะ ยอดเลย นะ อยู่นี้ได้ทั้งวันเลยยืนหลับเลยเนี่ยเย็นแต่ถ้าเรือวิ่งไม่อยากมายืนตรงเนี้ยนะ ไม่เอาร้อน นะ ร้อน บอกให้ไปสติแอร์ ห้องคอนโทรลดีกว่า โอ้ยห้องคอนโทรลใช่ว่าจะอยู่รอดตอนนี้ก็เริ่มพังแล้ว